ช่วง14 ปีให้10นี่กลายเป็น19นี่กลายเป็นว่ารูปร่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแม่ยังจำไม่ได้แล้วก็พอที่แม่พ่อแล้วก็อาตมาสอนภาษาไม่ได้อาตมาเข้าใจสิ่งที่เขาพูดทุกอย่างแต่เวลาอาตมาพูดนั้นน่ะมันออกมาเป็นภาษาอังกฤษบ้างออกมาเป็นภาษาไทยทำเสียงได้หรอก็มันจะเสียงด้วยก็เป็นครั้งแรกประเทศในฝันแต่ว่าในช่วงที่อยู่ก็พยายามที่จะปรับ